ที่สุดของโคนี่ม้าในร่าง9ดาวแม็กซ์ศักยภาพตันปล่อยไว1วิทำไมจึงเป็นเรนเจอร์การบินโน1แห่งปี 2026 นี้สวัสดีครับมาพบผมแมคคอนชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับเข้าสู่วันที่2แห่งปี 2026 ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กันอีก1ครั้งนั่นเองเนาะเมื่อวานนี้ครับวันแรกแห่งปีเราทำการรีวิวเรนเจอร์อย่างโคนี่ม้าในร่างไฮเปอร์แม็กไปที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ถึงคราวของร่างที่สุด9ดาวแม็กศักยภาพตันบวก2,500 แต่ไม่ได้ปลดพรสวรรค์เลยแม้แต่ค่าเดี๋ยวผมแค่นี้ก็โหดเกินเบอร์แล้วจะโหดแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนั่นเองนะครับผมจุดเด่นหลักของเจ้าโคนี่ม้าต้องยอมรับกันตามตรงเลยนะครับว่าเซตัสนี่อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายสักเท่าไหร่เรียกว่าธรรมดาบ้านๆสำหรับสายว่องไวเมื่อเทียบกับเรนเจอร์ว่องไวในยุคใหม่ๆตัวอื่นที่เป็นภาคพื้นล้วนๆไม่เกี่ยวกับการบินหรือตัวบินนั่นเองนะแต่เรื่องของการโจมตีปกติดาเมจครินะครับรวมกระทั่งถึงสกิลที่1นี้ด้วยครับที่ตอนแรกเราคิดว่าเหมือนจะไม่แรงแต่แท้จริงแล้วแรงสะใจมากๆครับผมนะขอแก้ข้อคอรหาเมื่อวานกันนิดนึงในร่างไฮเปอร์ที่เรารีวิวกันไปเนาะตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ดีบัฟสำหรับลดความเร็วในการโจมตีแล้วก็ยกเลิกบัฟศัตรูเป็นรูปเกือกม้าเนี่ยติดบนหัวฝ่ายศัตรูที่เป็นตัวบินถูกต้องไหมซึ่งมันทับตัวหัวกะโหลกครับผมเฮือกสุดท้ายนั่นเองครับแปลว่ามันโดนยิงดอกแรกตายไปแล้วนั่นเองนะผมเพียงแต่ว่าเครื่องสุดท้ายมันยังคงติดอยู่มันก็เลยยังยืนอยู่รอดได้และพอเครื่องสุดท้ายหมดเวลา5วิมันก็ตุยเย่ตามปกติของมันนั่นเองนะครับผมลองสังเกตดูกันได้นะส่วนสกิลบัฟที่2นี้ก็เสริมทีมได้ดีมากๆในยุคที่มีมูลกับปะเสริมทางคริดาเมจหลักให้กับทีมแบบนี้เองเนาะช่วยให้เรนเจอร์ภายในทีมเราที่เป็นสายงวยเนี่ยตีคริได้สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าดาเมจเนี่ยค่อนข้างเสถียรมากๆเลยนะครับผมและแม้แต่ตัวมันเนี่ยแค่ร่างไฮเปอร์แม็กใส่อัปเกรดท่าเท่านั้นนะครับผมสามารถตีคริเรนเจอร์บินท่าแสงเนี่ยดอกเดียวไปหวันได้เลยครับผมหลายๆคนที่ถามกันมาว่าพี่ถ้าหากใส่เป็นไม้ตีลูกขนไก่จะเป็นยังไงเมื่อวานนี้เราไม่ใส่ครับใส่แค่เกียร์แซ่นะครับแล้วก็อัปเกรดท่า1ช่องแล้วก็หมวกกบธรรมดาเลยนะผมผลปรากฏว่าคริดอกเดียโคนี่บินดุหายวับทันทีติดเฮือกสุดท้ายทันควันนั่นเองแต่ตนเองก็ยังพอมีจุดอ่อนอยู่บ้างที่ผมไม่ชอบเลยก็คือระยะยืนของมันครับ260จุดครับถือว่ายืนกลุ่มข้างหน้ามากเกินไปแต่ยังดีที่ตัวเกมชดเชยมาด้วยเพิ่มระยะยืนอีก 20% เนาะมันก็เลยยืนสักประมาณ300จุดหน่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือมันยังมีทางด้านของบ้าระห่ำเสริมเข้ามาครับหากตัวมันเลื่อนน้อยกว่า 50% บ้าระห่ำติดปุ๊บมันขยายใหญ่ใช่ไหมและมันจะเป็นอมตะเป็นระยะเวลากว่า3วินาทีแล้วก็ไม่ได้รับการป่วนกระเด็นป่วนสตัน10วิแถมไม่ได้รับดีบัฟแดงสิ้นอีก3วินาทีเนาะแถมยังเพิ่มพลังโจมตีปกติอีก 1,000% พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 100% อีกด้วยนั่นเองครับถือว่าให้มาเสริมปิดจุดอ่อนทางด้านของการยืนกลุ่มหน้านั่นเองนะครับผมและแค่นั้นยังไม่พอเนาะถ้าหากมันโดนหยุด5วิกลัวมันจะไม่ได้ปล่อยใช่ไหมเกมเขาก็ใส่มาเลยครับสำหรับการหยุดเวลา5วิเองเนาะน่าจะเป็นความสามารถ9ดาวที่ดีที่สุดในรอบนี้ครับไม่มีความจำเป็นต้องเลือกฟื้นพลังเพื่อมาคอมโบกับบ้าระห่ำแต่อย่างใดเนาะเราเน้นปล่อยตัวไวอยู่แล้วนะครับหลายคนได้ยินแบบนี้แล้วอาจจะมีความสงสัยเกิดขึ้นว่าพี่เมื่อวานนี้พี่บอกบ้าระห่ำเนี่ยไม่มีประโยชน์ในการใช้งานไม่ใช่หรอไม่ค่อยมีโอกาสได้ติดสักเท่าไหร่ถูกต้องไหมนั่นเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้เราใส่เซตเกียร์คล้ายหน้าตาแบบนี้กันก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ค่าพลังชีวิตเลยครับผมพึ่งแต่เซตัสดั้งเดิมเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่ถึงหลัก10ล้านซะด้วยซ้ำไปนะครับแค่ 5-6 ล้านเท่านั้นนั่นเองเนาะมันก็เลยอาจจะเปรี้ยงเดียวแล้วจอดไปเลยครับไม่มีโอกาสได้ใช้บ้าระห่ำนั่นเองแต่ถ้าหากเราใส่พลังชีวิตเข้าไปเพิ่มเติมได้มันก็จะช่วยให้บ้าระห่ำเนี่ยมีโอกาสใช้งานได้มากยิ่งขึ้นและเป็นประโยชน์กับทีมมากๆนั่นเองเนาะแม้ตัวมันเนี่ยจะมีพลังแฝงพอที่จะยืนอยู่ในกลุ่มหน้าและรอดตัวช่วยทีมได้อยู่นั่นเองส่งผลให้เกียร์ที่เราใส่วันนี้ครับชิ้นที่1ดาบราชาจระเข้ครับพลังโจมตีกายลดคูลดาวน์สกิลโจมตีแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์และมีสกิลพัดเพิ่มดาเมจ N% ช่องกลางครับชุดตัวตลกหลบสกิลต้าสกิลลดแรกออปชั่น4
ไม่ได้เลือกอัปเกรดท้ายผมแต่ใส่เป็นพลังชีวิตนั่นเองเนาะและปิดท้ายด้วยถุงมือรัศมีจันทราครับต้านสกิลลดแร่และมีเจาะทักษะออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองเนาะทำให้เซตัสณตอนนี้ของเจ้าโคนี่ม้าของเรานะหลบ80ต้านทะลุ100ลดคูลดาวน์2จุดบวกบัฟประจำเดือนอีกเป็น3จุดนะครับและลดแร่ลงไปถึง3จุดเต็มนั่นเองเนาะแร่น้อยสะใจแน่นอนส่วนทางด้านของพรสวรรค์นี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องปลดเลยแม้แต่พรเดียวครับผมไหนดูซิว่าถ้าไปเทสสเตจหลักจะเป็นอย่างไรกับสเตจหลักระดับยากด่านที่18นั่นเองนะครับผมเลสโกกันเลยดีกว่าไหนมาดูซิว่าโคนี่ม้าที่ปั้นร่างสุดแต่ไม่ใส่อัปเกรดท่าเนี่ยจะพึ่งพาได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมและก็การที่ตีคริใส่ตัวบินด่านปกติแบบนี้และยังไม่ตายโดยง่ายเนี่ยไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าตัวเกมเขาให้ค่าพลังบอดป้องกันเนี่ยมาสูงมากครับสามารถรับดาเมจโจมตีปกติหรือทางคริได้นานมากๆนั่นเองนะครับผมเผลอสูงนี่เป็นหลักล้าน10ล้านเลยก็มีครับสำหรับบางตัวและออกสกิลไปตุ้มดอกเดียวไม่ตายครับหากคุณไม่ได้ใส่อัปเกรดท่านั่นเองเนาะผมปล่อยเพิ่มด้วยการแต่เสริมดาเมจทางคริไปอีกไม่กี่ดอกคือบินนะครับหลังจากที่โดนดาเมจสกิลเข้าไปนะไม่ธรรมดานะเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะคนนี้มานี่เอาเรื่องอยู่นะครับผมนี่คริรัวๆไปไงดาเมจสกิลไป1ดอกแล้วก็โอ้โหคริรัวๆแตกหมดครับผมไม่ต้องเล่นครับจังหวะนี้นี่ขนาดไม่ใส่อัปเกรดท่านนั้นเนี่ยโคตรเวอร์และจากนั้นจับมา PVP 1 ต่อ 1กับโคนี่บินดุเก่ากันหน่อยนะครับผมซึ่งฝั่งเราไม่ได้ใส่อัปเกรดท่าเหมือนเดิมเซตเกียร์มีแค่ N% damage กับเจาะทักษะที่ช่วยเสริมเท่านั้นเองครับดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรปล่อยนวิทออกไปก่อนเลยครับผมตามด้วยโคนี่มาไปนะสัก3ตัวแล้วกันโนไม่ขอปล่อยเยอะแล้วกันนะครับมาตีคริ1ดอกติดเลยครับผมเฮือกสุดท้ายโอ้โหไม่ต้องมีอัปเกรดท่าแดงสิ้นครับแล้วก็ติดด้วยครับสำหรับบ้าระห่ำนะผมเมื่อคุณใส่พลังชีวิตนะมีโอกาสได้ใช้งานอยู่นั่นเองนะครับตามที่บอกนั่นเองนะครับไปไงโอ้โหคริดอกเดียวก็บินนะครับจังหวะนี้ไม่ต้องพึ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับดาเมจสกิลนะเอาเรื่องจัดแล้วยังไงขอสกิลสัก1ดอกได้ไหมเป็นไงอันนี้คือตายไหมวะเดี๋ยวลองสังเกตหน่อยนะครับว่ามันอยู่ดีกระเด้งถอยหลังตายเองเลยหรือเปล่าโอเคแสดงว่าดอกเดียวตายครับแม้จะไม่ใส่อัปเกรดท้ายก็ตามแต่ว่ามันมี M% damage กับเจาะทักษะเนาะแค่นี้ก็เพียงพอที่จะเอาลงแล้วเพราะว่าตัวบินเราไม่ได้ใส่พลังชีวิตนั่นเองเนาะผมก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าถ้าผมถอด N% damage ออกแล้วก็ใส่แค่ปล่อยตัวไวอย่างปืนคริสต์มาสแทนนะครับรวมกระทั่งถึงช่องท้ายที่มีเจาะทักษะเนี่ยถ้าถอดออกไป damage skill มันจะเป็นอย่างไรไหนดูซิว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นไปตามที่เราคิดหรือเปล่านั่นเองเนาะอัปเกรดธาตุก็ไม่มีเจาะทักษะก็ไม่มี N% ก็ไม่มีครับผมทางครีนี่เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับทีเดียวบินเลยเห็นไหมเมื่อกี้นี้เห็นไหมทีเดียวติดเครื่องสุดท้ายเลยนะครับอันนี้ชัดเจนเนาะแต่ว่าที่สงสัยคือ damage skill อันนี้ตายไหมอันนี้คือตายไหมเมื่อกี้โดนไป1ดอกนะครับยังไม่โดนทางครีอะไรเลยตายไหมโอเคดอกเดียวก็ตายครับผมไม่ต้องพึ่งอะไรทั้งสิ้นครับ N% ไม่ต้องเจาะทักษะไม่พึ่งอัปเกรดธาตุไม่ต้องใส่ตัวมันเพียวๆก็เอาลงในดอกเดียวแล้วครับผมไม่ว่าจะทางสกิลหรือทางดาเมจคริก็ตามแต่ว่าตีปกติทีเดียวไม่ตายนะครับต้อง2ทีนะครับเมื่อกี้เห็นได้ไหมคือทั้งหมายตกใจ1รอบนะครับต้องเบิ้ลอีก1ทีเนาะสำหรับการตีปกตินั่นเองนะครับถัดมาครับลองมา PVP แบบทีมกันบ้างดีกว่าเนาะทีมแรกครับผมเขาใช้เป็นภูบิน9ดาวแม็กแต่ไม่มีพรสวรรค์เลยเนาะแต่ว่าเขาใส่เซตเกียร์เมตานั่นเองนะครับเหมือนกับตัวโคนี่บินดุเลยเนาะยอมแร่เยอะนิดหน่อยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเฮือกสุดท้ายนั่นเองเนาะมาปล่อยออกมาก่อนเลยครับผมฝั่งเราเป็นฝั่งบุกเนาะส่วนฝั่งเขาเป็นฝั่งตั้งรับนั่นเองครับและโคนี่มาวิ่งมากันก่อนอย่างรวดเร็วครับผมยืนกลุ่มหน้าแต่ยังไม่โดนดาเมจจนตุยเย่แต่อย่างใดนั่นเองครับและมาถึงโดนพายุกันไปเมื่อกี้เหมือนโดนบอสมืดยิงถุงเงินแต่เหมือนจะไม่เข้านะครับผมแล้วก็คริใส่ตัวบินได้แตกหมดนะครับผมเป็นไงอัปเกรดธาตุไม่ต้องพึ่งครับผมสกิลไม่ต้องออกครับขอแค่คริอย่างเดียวบินหมดนะครับผมสำหรับภูบินตัวใหม่ไม่ต้องเล่นครับจังหวะนี้นะเพราะอย่าลืมว่าภายในทีมของเรามักจะมีมูลกับปะอยู่ด้วยครับซึ่งเพิ่มดาเมจบัฟทางคริไปอีกครับผมยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ขนาดเราทดสอบเมื่อกี้ PVP 1 ต่อ 1ไม่มีกับปะช่วยบัฟดาเมจคริยังแรงจนกระทั่งมันตายได้เลยในการโจมตีปกติครั้งเดียวอันนี้มีดาเมจกับปะเสริมเข้าไป
อีกโอ้โหไม่ต้องพูดครับผมดอกเดียวบินเหมือนเดิมแน่นอนนะและนี่หายหมดเลยครับผมยกฝูงครับแล้วก็อย่าลืมว่ากับป่านี่บัฟคริหมู่ด้วยนะครับผมทำให้ตีหมู่ได้นะก็ยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็หายพร้อมกันหมดทั้งก้อนนั่นแหละครับเรียบร้อยชนะกันไปและคนถัดมานะครับมาเจอภูบิน9ดาวแม็กอีกแล้วแต่รอบนี้มีพรสวรรค์บวก1เนาะส่วนเซตเกียร์ก็ใส่เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยแม้จะเปลี่ยนเกียร์คนละชิ้นก็ตามแต่นะครับแล้วก็มีเฮือกสุดท้ายเหมือนกันด้วยนั่นเองไหนดูซิเราไปตีเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผมม้าปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมบัฟอย่างเร็วเลยนะครับแล้วก็ไม่ตายด้วยเมื่อกี้โดนอะไรสะกิดไม่รู้แต่ว่ายังกลับมาต่อสู้ได้เหมือนเดิมและบ้านระห่ำไม่ติดด้วยนะครับแล้วก็คริบอกเดียวบินเหมือนเดิมนะครับผมมีพรสวรรค์อะไรไม่ได้ช่วยครับผู้บินหายหมดอยู่ดีนะเพราะว่าพรสวรรค์ขั้นหนึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มความถึกอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เกียร์ที่ใส่ตัวบินในยุคปัจจุบันนี้สำหรับบินดุเนี่ยเน้นไปทางบินไวกับทางดาเมจเป็นหลักเนาะพวกความถึกอะไรไม่มีติดตัวเลยครับฉะนั้นแล้วมันเลยเอาลงได้ง่ายครับผมและยิ่งตัวมันเป็นธาตุมืดด้วยเคาน์เตอร์แบบ 100% ครับผมนะแม้จะไม่ต้องใส่อัปเกรดธาตุเจาะสะ N% ก็เอาลงได้ไม่ยากเย็นมากนะครับมันจึงเป็นเรนเจอร์โน1กันบินแห่งปี 2026 นี้นั่นเองและเผื่อบางคนถามหาบินดุเก่าเราก็จัดให้ครับผมเซตเกียร์ก็ตามเมตาเลยนะครับตีกาย2จุดแต่วิ่งไวเขาลดเหลือ2จุดเนาะใส่รถแรกเพิ่มเติมแทนนะครับแล้วก็มีเฮือกสุดท้ายเหมือนกันนั่นเองไหนดูซิเราบุกไปชนเนี่ยจะเป็นอย่างไรโอ้โหนี่รถแร่เยอะแล้วปล่อยตัวค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าก็ปล่อยแค่ครั้งเดียวนะไม่ได้ปล่อยเพิ่มและม้าบินไปยังไงครับบัฟคริตายไหมเมื่อกี้เหมือนจะตายไปเลยดอกเดียวนะครับผมไม่ต้องติดบ้านระห่ำด้วยแม้คุณจะใส่พลังชีวิตแล้วก็ตามในบางจังหวะเนาะเพราะว่าเดเมจสกิลปัจจุบันที่มีเจาะกระสาเขาดอกเดียวหลับหมดนะครับแม้คุณจะใส่พลังชีวิตก็ตามเนาะแต่ว่าโอกาสติดบ้านระห่ำมันเยอะมากขึ้นแต่ว่าตัวม้าบินกันบินเราเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับผมคริบินหมดนะครับเรียบร้อยนะโอ้โหของแท้จริงๆเลยนะแต่ว่าภาคพื้นฝั่งตรงข้ามนี่โหดเอาเรื่องนะทำให้ม้าบินนี่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ยืนอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายพอเป็น9ดาวแม็กมันปล่อยตัวไวไงมันก็สามารถที่จะปล่อยออกมาชดเชยจากการที่มันตายไปได้นั่นเองครับผมตัวบินก็กดดันภาคอากาศเราไม่ได้ครับคริหายหมดสกิลก็หายหมดเหมือนเดิมบทสรุปการใช้งานเจ้าโคนี่ม้าในร่างที่สุดของเขา9ดาวแม็กใส่ภาพตันแต่ไม่มีพรสวรรค์นี้และไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุด้วยครับบอกได้เลยว่าโจมตีค่อนข้างหนักหน่วงมากๆตัวบินนี่ไม่ได้เล่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมได้แค่เฮือกสุดท้ายมาสกิดป้อมเท่านั้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเก่งเวอร์มากๆนะครับเพียงแต่ว่าผมยังมองว่าตัวมันเนี่ยก็ควรจะออกแบบมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะปีนึงเนี่ยออกกันบินหลักๆที่ออกมาเคาน์เตอร์บินดุแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะผมก็เลยยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปิดตามล่าหาใครมีบอสผู้การใช้ตัวเก่าก็ได้หรือใครรู้สึกว่าบอสผู้การเนี่ยใช้แล้วมันตีเอาบินไม่ค่อยลงนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าโดนสวมป่วนกระเดรัวๆเลยไม่มีโอกาสได้ออกสกิลหรือว่าตัวมันโดนหยุด5 วิจากเมตาปัจจุบันทำให้ปล่อยตัวไม่ออกเนี่ยอาจจะเลือกเปลี่ยนตัวมาเป็นโคนี่ใหม่ก็ได้หรือจะไปย้อนกลับไปหาตัวเก่าอย่างเจมส์แสงที่มันมีการหยุด5 วิเหมือนก็ได้เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันก็สามารถเคาน์เตอร์ตัวบินดุทั้งเก่าและใหม่ได้อยู่เหมือนเดิมเองเพราะว่าดาเมจค่อนข้างรุนแรงครับไม่ว่าจะตีปกติหรือทางสกิลก็ตามแต่เองเนาะส่วนใครที่จะมาเลือกเจ้าโคนี่ม้าตัวนี้ถ้าคุณไม่มีทุนทรัพย์เนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปั้นร่าง9ดาวแม็กเลยขอแค่ร่างไฮเปอร์แม็กแล้วก็ใส่อัปเกรดท่า1ช่องเนี่ยเพียงพอแล้วครับเหมือนที่เรารีวิวไปเมื่อวานเนาะทางสกิลทางคริกระดอกเดียวบินเหมือนกันนั่นเองนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าคุณอยู่ลีกระดับสูงเนาะที่ต้องเน้นปล่อยตัวไวเผื่อตัวบินเขามาเร็วค่อยปั้น9ดาวแม็กก็ได้นั่นเองนะครับส่วนพรสวรรค์นี่อย่างที่บอกกันไปครับไม่ต้องพึ่งใดๆทั้งสิ้นครับผมไม่ต้องปลดเลยสักขั้นก็เวอร์มากพอแล้วนั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย